สนับสนุนโดยโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Life ครับพบกันอีกเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลา 7 โมงเช้ารีรันในวันเดียวกันเวลาบ่ายโมงและอีกทีตอน 4 ทุ่มก่อนนอนครับวันนี้ ASEAN Life นำคุณผู้ชมบินลัดฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังประเทศซึ่งเป็นเพียงเกาะเล็กๆแต่เปรียบเสมือนสิ่งที่กำลังยืนผงาดอยู่ท่ามกลางคาบสมุทรมาลายูและภูมิภาคเอเชียแน่นอนครับว่าวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สิงคโปร์คุณผู้ชมครับสิงคโปร์เป็นเกาะซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรมาเลย์ทางทิศเหนือติดกับรัฐยะโฮประเทศมาเลเซียทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ทิศตะวันตกติดกับประเทศมาเลเซียและช่องแคบมาลากาและทิศใต้ติดช่องแคบมาลากาใกล้กับเกาะเลียวประเทศอินโดนีเซียสำหรับประเทศสิงคโปร์มีพื้นที่699.4 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณเกาะภูเก็ตนะครับสิงคโปร์มีประชากรอยู่ประมาณ 5,300,000 คนนะครับทุกคนส่วนใหญ่ในสิงคโปร์มีมากมายหลากหลายเชื้อชาติโดยเฉพาะจีนมาเลย์อินเดียทำให้สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีภาษาราชการถึง 4 ภาษานะครับคือภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเมลายูและภาษาทมิฬคุณผู้ชมครับสังคมที่เป็นแบบพหุสังคมอย่างสิงคโปร์ประเพณีวัฒนธรรมย่อมมีความหลากหลายศาสนาก็เช่นกันครับโดยมีผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์คิดเป็นร้อยละ 42.5 ศาสนาอิสลามคิดเป็นร้อยละ 14.9 ศาสนาคริสต์คิดเป็นร้อยละ 14.6 ศาสนาฮินดูคิดเป็นร้อยละ 4 และไม่นับถือศาสนาใดๆคิดเป็นร้อยละ 25 ประเทศสิงคโปร์ณปัจจุบันมีนายนาธานดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งเป็นประมุขของรัฐนะครับและมีนายลีเซียนลุงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐบาลในการบริหารประเทศคุณผู้ชมครับประเทศสิงคโปร์ต้องเผชิญกับประเด็นท้าทายสำคัญ3 ประการได้แก่การแข่งขันจากประเทศในภูมิภาคการมีประชากรสูงอายุในจำนวนเพิ่มขึ้นขณะที่อัตราการเกิดของประชากรลดลงและการปรับโครงสร้างในภาคการผลิตซึ่งเน้นการผลิตเพื่อการส่งออกอย่างไรก็ดีครับในปี 2548 ธนาคารโลกได้จัดให้สิงคโปร์อยู่ในลำดับหนึ่งของประเทศในภูมิภาคเอเชียและลำดับ2ของโลกที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการลงทุนและจัดตั้งธุรกิจสูงที่สุดปัจจัยที่สนับสนุนสภาพแวดล้อมดังกล่าวได้แก่อัตราภาษีศุลกากรที่ต่ำระบบราชการอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพและความโปร่งใสของระบบราชการอย่างไรแล้วในไม่อีกกี่ปีข้างหน้านะครับการรวมตัวกันของ11 ชาติสมาชิกอาเซียนสิงคโปร์
ได้ประกาศตัวเองอย่างชัดแจ้งว่าสิงคโปร์จะเป็นศูนย์กลางทางการเงินหรือ Financial Center ของภูมิภาคและของเอเชียทำไมสิงคโปร์จึงเป็นศูนย์กลางของการเงินหรือ Financial Center ของเอเชียค่ะก็ถ้าโดยทั่วๆไปแล้วนะคะเราจะทราบกันดีว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีความพร้อมในด้านบุคลากรนะคะโดยเฉพาะทางเรื่องของทางด้านการเงินเพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็คือให้การสนับสนุนด้านการศึกษามาโดยตลอดแล้วก็ที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะรัฐบาลเองก็ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับที่จะฝึกสอนผู้ที่จะเป็น private banker โดยเฉพาะอะไรแบบนี้นะคะในเรื่องของความพร้อมทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาจะจัดตั้งว่าตรงนี้จะเป็นศูนย์ของ financial เนี่ยเขาก็จะต้องดูความพร้อมทางด้านสาธารณูปโภคด้วยอย่างเช่นตลาดหุ้นอย่างเงี้ยระบบทางด้านการเงินต่างๆเนี่ยจะต้องออนไลน์ตลอดเวลาถ้าเกิดว่ามีความขัดข้องทางด้านกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผลกระทบอย่างมากนะคะอาจจะเป็นเนื่องด้วยทางด้านของตำแหน่งที่ตั้งของประเทศสิงคโปร์เองนะคะซึ่งก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งเป็นภูมิภาคที่หลายๆประเทศจับตามองอยู่ทั่วโลกนะคะเนื่องจากกระแสของการที่จะรวมตัวกันเป็น AEC นะคะแล้วก็เนื่องด้วยว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ระหว่างประเทศที่เป็นภาคพื้นดินกับประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆปัจจัยเหล่านี้ส่งเสริมที่ทำให้หลายๆคนมองว่าสิงคโปร์เนี่ยเหมาะสมที่จะเป็น Financial Center ค่ะแต่อะไรที่ทำให้นักลงทุนจากทั่วโลกนิยมเข้ามาลงทุนในประเทศสิงคโปร์ครับค่ะก่อนอื่นนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะจากปัจจัยเบื้องต้นที่นำไปสู่การเป็น Financial Center นะคะก็คือเรื่องของบุคลากรที่มีความพร้อมทางด้านการศึกษาแล้วก็เรื่องของสาธารณูปโภคระบบสาธารณูปโภคที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะการเดินทางสะดวกเนื่องจากขนาดของประเทศมีขนาดเล็กนะคะทำให้การทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวนะคะประเด็นอื่นๆที่ตามมานะคะในการที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือสิงคโปร์เนี่ยเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นใหญ่อันดับ4ของโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติเนี่ยที่จะมาลงทุนก็จะมั่นใจในเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะคะเราจะสังเกตได้ว่าจะมีบริษัทข้ามชาติเนี่ยเป็น100 กว่าบริษัทเลยนะคะที่ไปตั้งregional headquarter เหมือนกับเป็นสำนักงานใหญ่ของภูมิภาคนะคะจะเลือกสิงคโปร์เนี่ยเป็นที่ตั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาตั้งสำนักงานใหญ่ของระดับภูมิภาคที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยในการทำการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะยิ่งต่อยอดได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างจีนนะคะประเทศจีนซึ่งบริษัทจากจีนเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าบริษัทเลยนะคะที่ไปเลือกสิงคโปร์นะคะเป็นประเทศแรกในการที่จะเป็นจุดสตาร์ทกับการที่จะเทรดกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากความพร้อมของเขาในหลายๆด้านอาจจะด้วยเรื่องของภาษาด้วยนะคะที่ว่าสิงคโปร์ก็คือใช้ภาษาจีนเป็นภาษาหลักอยู่ด้วยแล้วก็ภาษาอังกฤษอยู่ด้วยทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยรู้สึกถึงความสะดวกสบายแล้วก็ไม่ลำบากนะคะในการที่จะเลือกไปลงทุนที่สิงคโปร์ก่อนค่ะ Number one is because we have a very good government and a very stable in terms of politics and everything. You see our government has been in power since I think 1959 until today, and they have proven to be non-corruptible, right? Everything is step by step. There's no such thing as priority, you know. They are clean and they are transparent. That's why.
ตลอด100 ปีที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายที่คนบนแผ่นดินนี้ร่วมสร้างความทรงจำดีๆให้กับธนาคารออมสินขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้รับใช้แผ่นดินและเป็นแหล่งเงินออมให้คนไทยมากกว่า100 ปีขอบคุณที่ร่วมกันปลูกฝังนิสัยรักการออมให้กับเยาวชนเพื่อให้เขาเติบโตได้อย่างมีคุณภาพขอบคุณที่รอคอยสิ่งดีๆเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าการมาของพวกเรามีคุณค่าเพียงใดขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าขอบคุณผู้คนทุกชุมชนในมิตรไมตรีที่มีต่อกันขอบคุณคนไทยทุกคนขอบคุณประเทศชาติที่ทำให้ธนาคารออมสินก้าวมาถึงวันนี้100 ปีธนาคารออมสินร้อยใจรับใช้ประชาชนช่วงอาเซียน Discussion สนับสนุนโดยเครือข่ายเยาวชนนักศึกษาอาเซียนแห่งประเทศไทยธนาคารออมสินสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะวีก็มาสัมภาษณ์ค่ะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของสิงคโปร์เลยนะคะ Good evening my name is Luchinok Misang my nickname is Tewi now I try to get information about doing business on and now I'm talking to one of the most successful businessman of Singapore Hello Hi Good evening to you Yes Okay. What is your name My name is Bobby Neo Yes I want to ask you a little bit question Yeah Yes First what is your perspective about doing business in Singapore Doing business in Singapore is simple right
there is no kind of red tape or any sort like that. Let's say you want to do business in Singapore, all you have to do is just to register yourself and what kind of business you want to do, and then just from there just start off. It's easy procedure. There's no kind of red tape you have to follow this and that. Very easy perspective of doing business. It's easy and safe, one thing, and then you have a lot of kind of encouragement from the government. Like if you don't know how to start or anything like that, you're a foreigner, they have a department to help you to set up your company, to find a place for you. You want to rent a place or anything, it's easy. It's not difficult at all because the government emphasizes a lot of investment in Singapore, and they're trying to pull in a lot of investors. So they have the kind of department to help you to do everything up. Like even if to the extent of getting loans, and depend on what kind of business you do, then it's easy. Why Singapore is one of the most interesting country that foreign investors pay attention to invest here? I think number one is because we have a very good government and a very stable in terms of politics and everything. You see our government has been in power since I think 1959 until today, and they have proven to be non-corruptible, right? Everything is step by step. There's no such thing as priority, They are clean and they are transparent. That's why a lot of people like to come here to do business, right? There's no such thing as priority that somebody going first. No such thing. It's always step by step. That's why people like about Singapore. Clean, safe, transparent. That's what all the investors are looking for. Not only in Singapore, I think probably around the world too, right? So that is why it's so interesting, the investor to come and invest in Singapore. You can take a look at yourself, right? It's a safe place, it's a clean place, right? It's transparent. So that's why we are always, then on top of that, we are number one in financial hub, right? You can look at any kind of bank you want to find in Singapore, not a problem, right? So financially, we are hub is very strong in terms of financial, and technology, no problem. Skilled worker, no problem, right? So what we emphasize a lot is on the high value kind of things, right? So we got all those kind of skilled workers that you require. That's why investors very interested, because investor looking at more on manpower to get the things done easy, transparent, safe. Every investor look at that kind of aspect. I guess you should know that, right? What kind of business that you think it can gain a lot of profit, and the majority of people in this country tend to do it? I want to do it because I think the food business is the best. Because food business, I think profit is good, and then it's always cash, right? The rest of it, let's talk about food. Food is always number one. Then if you come down to second, I think it's probably new kind of technology. Anything that is new, innovative, I think people will go into it. Alright. On top of that, now Singapore is not really thinking about profit yet, but thinking of innovation. Inventing new things and all this sort of thing. Because if you can invent new things like medicine or any kind of things, then profit will come in, right? So we are more interested in bringing new items, ideas, innovation, kind of a new technology, right? Especially biotechnology, petrochemical, all this sort of thing. So I think Singapore is more interested in this type of kind of innovation, things that is new. Right, but for the common people, you say business, what kind of business? But I think it's the food. Not only in Singapore, but probably in Thailand it's the same, right? Do you think the size of Singapore will have an impact on the headway of Singapore business or not, more or less? Oh yeah, definitely is more or less, because the size is our Singapore is very small, right? We have limited land, we have limited resources.
or rather say that we do not have any natural resources, right? What we have is only technology, all right? We have a good financial hub, and we have good people to do servicing, all right? So mostly we base on our servicing, right? Technology, right? And what we can offer people. That's why you can see that land is of course a problem to Singapore, because we have already 5 million people in Singapore, all right? And there's already shortage of land already. So you have to build, unless we have more land, we cannot build, sideways the factory. We got to build up the factory. So definitely it will impact, of course, in a way economically or what, it definitely impact. Unless we have more land, then it's different. Unless we can have Thailand. If Thailand were to give half to Singapore, I think it'd be great, right? We can build more factories and we can employ more people, and definitely it will grow. But presently now, the answer is, of course, it does impact because our landscape, we have limited land resources and our population is growing. So that definitely affects us. That's why we have to say, kind of venture abroad, trying to go overseas to venture Singapore instead of Singapore, because to venture in Thailand and all these stuff places. We have to kind of turn the economy around. That's why our government have interest in certain kind of project in Indonesia, Thailand, Malaysia, and all this, and a lot of joint venture. So this will boost our economy up in a way then, rather than depend on our land then. Thank you for giving us a chance to know more about information to do in business in Singapore. Well, thank you for having me on your show then. Right? ค่ะแล้วเราก็ได้สัมภาษณ์คุณบ๊อบบี้ไปเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแล้วก็ความคิดในมุมมองต่างๆของคุณบ๊อบบี้ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ